มิชชั่นที่ 4 เทรนนีที่ต้องรอในเรสโซนได้แก่มินแมดด็อกเจเอเพชรคอปเปอร์จีซังอลันออตโต้และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมิชชั่นนี้จะมีคนตกรอบมากกว่า1 คนครับ Yeah.คู่ต่อไปจะเป็นการแบทเทิลกันระหว่างยูวาตานาเบะพบกับไทยครับทั้งคู่จะแบทเทิลกันในแบบ Vocal และ Charisma ครับถ้าทั้งคู่พร้อมแล้วคนดูพร้อมแล้ว Battle Start ไม่รู้จะพูดอะไรมันจะตกใจแบบไม่คิดว่าจะเจอกับยูมันไม่ได้อยู่ในบุคคลที่ผมคิดไว้ผู้ที่พี่ยูวัตนาเบ้จะต้องแข่งแบทเทิลพี่ไทยครับตอนนี้คือผมไม่รู้เลยว่าดีเรคเตอร์คิดอะไรอยู่ครับถึงจับผมกับพี่ไทยมานะฮะคาแรคเตอร์กับผมกับยูก็คนละสายกันอะไรเงี้ยพี่จับคู่พี่ยูวัตนาเบ้กับพี่ไทยเจอกันอะพี่รู้สึกว่า2 คนนี้มีสิ่งที่คล้ายกันแต่อาจจะสีคนละสีนิดหน่อยก็คือเรื่องคาริสมาคือทั้ง2 คนมีเสน่ห์มันมีมุมมองบางอย่างที่มันเหมือนกันก็คืออาจจะเป็นความสดใสความทะเลนพี่รู้สึกว่ามันเห็นได้ชัดทั้ง2 คนเสน่ห์ใครจะเหลือร้ายกว่ากันโอ้ยากทั้ง2 คนนี้นะครับแน่นอนว่าในเรื่องร้องพี่ยูอาจจะเป็นแต้มต่อกว่าแต่พี่ก็คิดว่าพอบริหารเสน่ห์เนี่ยพี่ไทยเองก็มีแต้มต่อกับพี่ยูเหมือนกันจริงก็แค่เอาความมั่นใจมาแล้วก็มานำเสนอบนเวทีน่าจะดีที่สุดครับผมรู้สึกว่าคาริสมามันคือเสน่ห์ส่วนตัวอะไรเงี้ยแต่เราทำยังไงให้มันออกมาอันนั้นจะมากกว่าที่เราต้องฝึกแล้วก็คอยทำกันบ้านกับมันผมไม่เครียดเรื่องคาริสมาเท่ากับเรื่องโวคอลสำหรับผมนะฮะคนที่คาริสมาโหดๆในรายการเนี่ยพี่เน็กพี่โปชีสพี่ไทยแล้วก็คอปเปอร์พวกเนี้ยผมให้เป็นท็อปเทียร์เลยสิ่งที่ผมพอจะทำได้ก็คือพยายามดันคาริสมาตัวเองให้สูงขึ้นมามากที่สุดที่เป็นไปได้กับพยายามคุมโวคอลตัวเองให้ดีที่สุดเพราะว่าน่าจะเป็นจุดแข็งที่ผมยังนำพี่ไทยอยู่น้องมีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันแต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่น้องมีเหมือนกันก็คือความเข้าถึงง่ายอันนี้เป็นสำหรับพี่เป็นจุดที่แข็งแรงของทั้งยูและไทยมากๆยูมีคาแรคเตอร์เสียงที่น่าสนใจแบบหนึ่งพี่ไทยก็มีคาแรคเตอร์เสียงที่น่าสนใจแบบหนึ่งมันน่าสนใจว่าใครจะสามารถเอาจุดแข็งของตัวเองมาทำให้การแบทเทิลเนี้ยตัวเองเป็นผู้ชนะในการแบทเทิลได้ไม่ว่าเรื่องสติเพราะว่าสติไม่ค่อยมีนะพ่อ น้องจะต้องโฟกัสทั้งการร้องแล้วก็การบริหารเสน่ห์โล่งใจไปหนึ่งห่วงโวคอลเดียวอาจจะตายได้เจอยูคุงไปแต่อย่างน้อยมีคาริสมามาดึงเราหน่อยนิดนึงซึ่งยูก็มีคาริสมาคือมีคาริสมาคนละแบบแต่อย่างน้อยว่าเราอาจจะ represent คาริสมาของตัวเองได้จากตอนแรกหนักใจ 100% ก็อาจจะเหลือสักประมาณ60-70อย่างเงี้ยโจทย์เพลงของคู่ Vocal Charisma ได้แก่เพลงนี้ครับเพลงอะไรอ่ะพี่แจ้ธนพลใครอ่ะชอบอยู่แต่จำชื่อเพลงไม่ได้แต่รู้ว่าเป็นของพี่แจ้อะตายแล้วผมเกิดไม่ทันแน่เลยตายละเพลงอะไรอ่ะตายทั้งเป็นเนี่ยจำได้แล้วจริงเหรอแต่ไม่รู้นะว่าร้องไงแต่จำชื่อเพลงได้นึกออกเคยฟังโอเคตอนนั้นคือแบบโอ้โหแบบสวรรค์ชัดๆคือชอบมากเพลงนี้คือแบบชอบมากๆแล้วก็ดีใจได้เพลงพี่แจ้เพราะผมฟังตลอดพี่แจ้ธนพลติดตามผลงานพี่มาตลอดนะฮะในที่สุดเพลงนั้นมันก็มานะฮะรู้สึกเหมือนกับได้เห็นแสงสว่างอีกครั้งที่จริงผมชอบเพลงแนวนี้มากๆแล้วปกติเวลาผมร้องเพลงลง IG ก็จะเป็นเพลงประเภทนี้หมดเลยก็เลยรู้สึกมาละโอกาสของเรามันมาละเพลงนี้น่าจะมาปี2529น่าจะ37 ปีแม่ผมเพิ่ง10 กว่าขวบเองตอนนั้นอ่ะพี่ก็ยังไม่เกิดอยากเห็นเด็กรุ่นใหม่เพอร์ฟอร์มเพลงของศิลปินรุ่นพี่ที่เป็นตำนานระดับพี่แจ้ที่เก่าๆรู้สึกว่าถ้าน้องทำมันได้ดีอ่ะพวกน้องจะดูเท่มากเลยถ้าให้พูดตรงๆก็มันก็มีความไม่มั่นใจในตัวเองแวบขึ้นมานิดนึงเพราะว่าผมก็รู้ว่าพี่ไทยอ่ะ
มีเสน่ห์มากๆเขาใช้เสน่ห์ตัวเองได้เก่งมากๆก็ทำให้ผมหวั่นถ้าให้พูดตรงๆก็กลัวกับก็รู้สึกเสียดายนิดหน่อยที่พี่ไทยป่วยมันก็เท่ากับพี่ไทยไม่สามารถเต็มที่ได้ครับ พี่ไทยมีอาการอะไรนะ เส้นเสียงอักเสบครับมันมีเม็ดตรงเส้นเสียงนะจริงๆหมอเขาให้พักเสียง2 วีคครับแต่อีก2 วีคมันขึ้นสเตจก็เลยไม่รู้ว่าทำไงดี ก็แล้วสู้ไหมอยากสู้ไหม ก็ต้องสู้เลยครับไม่งั้นตกรอบครับพอมันเป็นมิชชั่นโวคอลอ่ะมันต้องใช้เสียงร้องอ่ะมันไม่ได้เต้นอ่ะมันก็แบบซ้อมอย่างอื่นไม่ได้คือผมไม่แค่แบบนอนฟังเพลงนอนดูหนังคือทำกับความเข้าใจกับเพลงไปแต่ไม่ได้ซ้อมร้องเลย เรื่องการร้องยูนำไปแล้วด้วยแล้วยูยิ่งเดินไปอย่างเงี้ยเหมือนผมต้องอย่างเงี้ยมันเลยแบบมันต้องเร่งจริงๆถึงจะทำได้แต่ผมก็แบบยิ่งมีนี่อยู่แล้วมันเร่งไม่ได้ เสียงทองไม่ตายหากใจหามันคงไม่สายแต่จะเสียเธอไปจะตายหยุดคนหัวใจล้มละลายคงคิดถึงเขาเป็นแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมาแลกไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรต้องเช่าตายทั้งเป็น ไทยพี่จะบอกให้ว่าแบบไม่รู้ไทยมั่นใจกับโทนนี้ไหมแต่พี่จะบอกว่าโทนนี้หล่อมากๆเลยความที่แก มั่นใจเลยร้องเวลาร้องอ่ะ เชื่อคนตรงนี้เขาเห็นแก ผมต้องเป็นอย่างนี้ตลอดใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ประเด็น เอาที่พี่ชอบ แต่ไทยต้องแบบบอกตัวเองว่ามั่นใจหน่อย ความหมายก็คือว่าต่อให้ถึงวันจริงแล้วยังไม่ ไม่มา ยังไม่มา เออ ก็ต้องมั่นใจ ใช่ เด็กคิดบล็อกกิ้งมาแล้วด้วยใช่ปะ ครับใช่ครับ งั้นเดี๋ยวลองทำให้ดูก่อนรอบหนึ่ง น่ารัก รู้ความกล้าสุดๆเลยเมื่อกี้ แต่เต้นน่ารักดีออกเราชอบอ่ะ ใช่อย่างเหมือนกับเราเต้นคนนึงอีกคนนึงเต้นตามอะไรอย่างงี้ มันน่ารักมาก แข่งกัน เหมือนว่าเต้นส่งกันให้มัน ใช่เยวแล้วนี่ทำตามแล้วก็พี่ไทยแล้วผมทำตาม โชว์ผมมันแบบมันเป็น vocal charisma มันไม่ได้เด่นทางใดทางหนึ่ง เราต้องมีอะไรที่แบบแปลกๆแตกต่างจากคนอื่นหน่อยแล้วก็เลยแบบอยู่เราลองเล่นบทละครก่อนไหมว่าก่อนโชว์ ผมมาชอบผู้หญิงคนหนึ่งมา แล้วผมแห้วแล้วผมก็เลยไปบอกพี่ไทยว่าผมแห้วนะบาแล้วระหว่างที่คุยกันอยู่พี่ไทยก็เหลือบสายตาไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่น่ารักมากพอหันไปมองอ้าวตายแล้วผู้หญิงคนที่พี่ไทยมองอ่ะก็คือคนที่ผมจีบแต่ผมแห้วนั่นเองก็เลยทำให้เกิดการแข่งขันขึ้นในเพลงนี้ครับนั่นคือสิ่งที่เราตีความมาจนไปมาแบบพูดกันมาจนได้เป็นไดอะล็อกอะฮะแต่เราก็แก้ไดอะล็อกกันเยอะนะฮะแค่คำว่าไทยยูหันมาเจอกันอะผมร้อยแน่นอน1,000,000%ใครที่สนิทกันมันจะขำ ไม่ไหวพี่ไทย เดี๋ยวนี่หมายอะไร ผมโดนทิ้งมา โอ้ยน้องแค่โดนทิ้งเอง ตายทั้งเป็นตายทั้งเป็นตายทั้งเอามาดื่มตายทั้งเป็นเลยหาไม่เจอหาไม่เจอเลยไม่ต้องหาเจอไม่ต้องกดเอาก่อนไม่เลยเล่นไม่ได้ไม่มีร้านแล้วก็ผมทำอยู่ในมันเกือบ2 ชั่วโมงแค่นั้นอะคือมันนานมากอะไรเงี้ยแต่เราก็ค่อยคิดไดอะล็อกมาให้มันเข้ากับดนตรีนั้น พี่ไทยกับผมมีความคล้ายกันคือตรงนี้แหละครับคือถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยก็อาจจะคิดว่าเนี่ยเป็นไอเดียที่ไม่เวิร์กไม่ดีแน่ๆแล้วก็จะไม่ทำแน่ๆแต่เพราะเป็นพี่ไทยเนี่ยก็เลยยอมทำกับผมฮะก็เลยพี่ยงอาจจะเห็นตรงนี้มั้งฮะที่เรามีความคล้ายกันในเรื่องแบบนี้ฮะ ช่วงวัน2 วันเนี่ยยูก็เป็นคออักเสบคือทีมผมชื่อทีมอักเสบครับตอนนี้เพราะว่าอักเสบกันทั้งคู่เลย ตอนแรกมันก็แค่เจ็บคอกลืนน้ำลายแล้วแบบเจ็บคอมากแล้วช่วงนั้นก็แบบเหมือนอาจจะไม่รู้เพราะอะไรก็ทำให้ป่วยด้วยมีไข้ไปช่วงหนึ่งพอคออักเสบตอนแรกเสียงก็ยังปกติดีฮะแต่ผ่านไปไม่นานอยู่ดีเสียงผมก็เปลี่ยนเฉยเลยครับ ตายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นาน เดี๋ยวพอหายแล้วอะต้องมาดูอีกทีเพราะว่าปกติแล้วของยูอะจะมีปัญหาเรื่องมันขาดจุดพีคเพราะว่ายูก็จะอิมพอไว้บ่อย แล้วพอไปถึงท้ายมันไม่ว้าวอะไรแบบเนี้ยพี่ยูจะเป็นเรื่องนั้นมากกว่า อ๋อผมไม่เครียดเท่าไหร่ฮะเพราะคิดว่าเดี๋ยวคอแป๊บเดียวมันก็กลับมาแล้วแหละ เอาจริงๆก็ครั้งแรกที่ดีเรคเตอร์เช็คผมไม่ได้ร้องอะไรเยอะเพราะว่าเสียงผมแบบพูดไม่ค่อยได้แต่ประเด็นงงสุดเลยพี่แอมดันชอบเสียงผมโทนนั้นคือแบบว่าเสียงนิ่งๆเท่ๆหน่อยพอผมหายปุ๊บผมลืมมูดนั้นไปแล้วว่าแบบนั้นคือยังไง หัวใจคงจะโดนทางไปรักเขาหลอกลายนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็น เมื่อกี้มาดูแบบเขาแหลกลานอนไม่อย่างเงี้ย มันอยู่ดีๆแบบฮะอย่างเงี้ยมันเหมือนเราตะโกนขึ้นมา มันอาจจะแบบต้องเขาแหลกลาแล้วเราส่งนอนไม่เกรียมตายอะไร
อะไรอย่างเงี้ยร้องให้มันดูแล้วให้มันดูกระชับ ซึ่งปกติไทยก็ร้องมีเทคนิคมีสำเนียงอะไรแบบเนี้ยไทยก็มีนะ แต่แค่ครั้งเมื่อกี้มันไม่มีเมื่อกี้แบบเละมากอะรู้สึกร้องไม่ดีเลยไม่ทางทำอะไรไม่ดีเลยสื่อสารอะไรไม่ได้เลยจริงวันไดเรคเตอร์เช็คครั้งที่1อ่ะผมดีกว่านี้เยอะซึ่งตามหลักมันควรจะดีขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่อันเก่าดีกว่าอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่ารอบพี่นั้นผมทำอะไรไปพยายามจำแล้วก็เอามารีมายตัวเองว่าให้ทำแบบนั้นครับแค่คิดว่าเป็นตัวเองไปก่อนถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะไม่ดีหรือดีเรคเตอร์อาจจะไม่ชอบแต่ว่าสุดท้ายถ้าเราไม่มั่นใจอ่ะมันจะไม่มีใครชอบเลยแม้แต่ตัวเราเองถ้าทุกคนให้มันดีรอดูนะครับทุกคนไทยจะกลับมาเป็นคนเดิมฮะเดี๋ยวขอไหว้พระได้ไหมดูไหว้พระไปไหว้พระขอให้เราผ่านทั้งคู่เลยการเข้ามาเนี่ยเราก็แค่ต้องการมาเก็บประสบการณ์ครับแล้วก็ค้นหาตัวเองซะมากกว่าตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่เคยคิดว่าจะได้ไปถึงจุดที่ได้เดบิวต์ถึงจะตกตอนไหนก็ไม่เสียใจผมเพิ่งมาหายก่อนขึ้นสเตจประมาณไม่ถึงอาทิตย์นะฮะแบบซ้อมจริงๆจังวันนั้นเขาซุ่มซ้อมไม่หยุดเลยนะครับแต่ผมอะซ้อมไม่ได้คอแหบอยู่แล้วแซวผมแตกหนุ่มอยู่แล้วทุกคนคู่ต่อไปจะเป็นการแบทเทิลกันระหว่างยูวาตานาเบะพบกับไทยครับและในคู่นี้นะครับน้องๆทั้งสองจะมาแบทเทิลกันในเพลงตายทั้งเป็นจากแจ้ดนุพลทั้งคู่จะแบทเทิลกันในแบบโวคอลและคาริสมาครับถ้าทั้งคู่พร้อมแล้วคนดูพร้อมแล้วแบทเทิลสตาร์ทยูไม่ไหวพี่ไทยเดี๋ยวนี้มันเกินไปอ่ะเดี๋ยวใจเย็นนะไม่ไหวอะไรผมมึงโดนทิ้งมาน้องแค่โดนทิ้งเองเดือนนี้พี่โดนทิ้งมา5 คนแล้วครับปรึกษาทุกคนปะเนี่ยถูกแล้วเอ้าแล้วไม่จีบใครไม่ติดเลยอะดูพี่น้องเสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่เธอเสียเธอไปจะตายดูดคนหัวใจล้มละลายคงคิดถึงคำหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมันแลกไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรต้องเช่าตายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นานหัวใจคงจะโดนฐานไฟรักเผาแหลกรานนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็นถ้าหากจะทิ้งกันไปช้านิดเดียวรอวันให้ฉันนั้นตายเสียก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอนวันนี้เธออย่าพึ่งไปเสียเงินทองไม่ตายหากจะหามันคงไม่สายแต่เธอเสียเธอไปจะตายจุดคนหัวใจล้มละลายคงคิดถึงคำหนึ่งแต่เขาอยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขที่ไหนมันแลกไม่เอาโดนทิ้งเมื่อไรต้องเช่าตายทั้งเป็นช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะหัวใจคงจะโดนฐานไฟรักเผาแหลกรานนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็นท่าอะไรเนี่ยท่าอะไรไม่เอาตายทั้งเป็น
ช้ำครั้งนี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะหัวใจคงจะโดนฐานไฟรักเผาแหลกรานนอนไม่เกรียมตายทั้งเป็นถ้าหากจะทิ้งกันไปช้านิดนะรอวันให้ฉันนั้นตายเสียก่อนที่ไหนยังไงเมื่อไรจะไปพบใครไม่วอนวันเนี้ยเธออย่าเพึ่งไปลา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 ตายทั้งเป็นตายทั้งเป็นหูและนี่คือตายทั้งเป็นจากยูวัตนาเบ้และไทยครับครับมีใครอยากพูดความรู้สึกอะไรสั้นๆไหมครับจริงๆอยากให้พูดทั้งคู่นะครับ ผมไม่เคยเห็นฟิลผมกับยูที่แบบรู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็เหมือนสบายในการโชว์มากเท่านี้รู้สึกว่าเมื่อกี้ไม่รู้ว่าดีไหมแต่พวกเรามีความสุขมาก เมื่อกี้ก็รู้สึกสนุกดีครับในหลายๆด้านเลยครับไม่ว่าจะความลุ้นที่ทำให้เกิดความสนุกด้วยหรือเปล่ากับเสียงตัวเองว่ามันจะไปรอดไหมก็ทีมเราก็เป็นทีมที่มีอุปสรรคมากมายนะครับเพราะว่าต่างคนต่างป่วยทุกคนก็พยายามทำพาร์ทของตัวเองให้ดีแล้วก็ผลออกมาวันนี้ผมก็รู้สึกว่าพวกเราเต็มที่แล้วถึงแม้มันอาจจะไม่ใช่โชว์ที่ดีที่สุดแต่ว่ามันก็เป็นโชว์ที่เราเต็มที่ที่สุดในวันนี้แล้วครับก็รู้สึกดีครับและเมื่อกี้คือความรู้สึกของน้องๆทั้งคู่นะครับมาถึงทีมเกสบ้างอย่างแรกต้องนับถือใจน้องๆทั้งคู่นะเพราะว่าพี่เข้าใจนะเรื่องการป่วยกับการร้องเพลงนี่มันเป็นเรื่องที่มันแบบควบคุมได้ยากแล้วก็เกิดขึ้นในจังหวะที่มักจะมาในช่วงเวลาสำคัญนะแต่ก็ในพาร์ทของคาริสมาก่อนแล้วกันจริงๆทั้งสองคนดูแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วก็น่ารักนะดูเหมือนแบบเป็นเพื่อนๆที่เล่นกันดูมีเสน่ห์การขยับตัวอะไรเงี้ยมันดูน่ารักไปหมดเลยนะแต่ว่าในพาร์ทของการร้องนะครับก็เอาจริงๆวันนี้ก็มีแผลค่อนข้างเยอะอย่างของไทยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเรื่องของการคอนโทรลเสียงให้มันสเตเบิลในแต่ละเมโลดี้ที่มันเดินไปส่วนของยูวันนี้ป่วยใช่ไหมครับโดยรวมรู้สึกว่าน่ารักแต่ว่าพอฟังเสียงไปด้วยแล้วแผลมันเยอะมันก็ทำให้เราสะดุดกับภาพไปด้วยเหมือนกันสู้ๆต่อไปครับผมพัฒนาต่อไปครับขอบคุณครับเข้าใจมากๆกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ใช่เพราะว่าเพิ่งหายป่วยกับป่วยอยู่มันคอนโทรลยากจริงๆแต่ผมชอบไดนามิกของยูคือถ้ามันร้อยเรานึกภาพออกว่าแบบมันน่าจะดีมากๆอะไรเงี้ยเรื่องไดนามิกแล้วก็วันนี้เสียงหลบมันน่าจะแห้งๆเลยทำให้เกิดแบบเป็นข้อผิดพลาดส่วนของไทยครับผมเรื่องคาริสมาแพรวๆมากสำหรับผมแล้วก็ดูแบบน่ารักแบบงุ้ยอย่างนี้ครับ ใช่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นในเรื่องของโวคอลผมรู้สึกว่าไดนามิกแข็งไปหน่อยแต่ว่าท่อนที่ขึ้นสูงครับอันนั้นแม่นแข็งแรงดีมากชอบครับขอบคุณครับพี่ชอบดูโชว์นี้มากเลยอ่ะพี่ดูกี่ครั้งแล้วพี่ก็ยังรู้สึกสนุกอยู่คือวันนี้นะต่อให้คือมันมีการผิดพลาดมันมีความเจ็บป่วยเข้ามาทำให้โชว์มันไม่สมบูรณ์แบบพี่ก็รู้สึกเหมือนพี่ดูหนังแล้วดูสตรีมมิ่งแล้วเน็ตกระตุกอ่ะคือมันก็หงุดหงิดนิดนึงนะแต่ว่ามันก็ยังเป็นหนังที่สนุกอยู่แต่ในเรื่องของการตัดสินนี่ก็มันก็อาจจะต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับขอบคุณพี่อั้นมากครับเสียใจที่มันเกิดเหตุการณ์ที่น้องป่วยเนาะเพราะว่าเราเคยเห็นยูที่ร้องได้ดีกว่านี้แต่มันก็ต้องดูเพอร์ฟอร์แมนซ์ในวันนี้เป็นหลักนะคะแล้วก็ของยูเนี่ยก็เสียดายอย่างหนึ่งสำหรับสิ่งที่ยูไม่สามารถที่จะท
ลายกำแพงของความกังวลแล้วมันส่งออกมาให้เราเห็นจริงๆแล้วอ่ะพี่รู้สึกว่าเสียงร้องตั้งแต่ช่วงแรกมาพี่ไม่ได้ติดอะไรขนาดนั้นนะพี่แต่ว่าคาริสมาของยูอ่ะมันหายเพราะว่าความกังวลมันออกมาเลยนะคะถ้าเกิดว่าต่อไปยูมีวันที่เจอเหตุการณ์แบบนี้อยากให้ยูอ่ะรู้สึกว่าเอาเท่าที่ทำได้แล้วก็ทำพาร์ทที่เหลือที่เรายังทำได้อ่ะให้มันดีที่สุดนะคะคาริสมาของไทยอ่ะมันก็แพรวๆแต่จริงๆพี่ว่าไทยทำได้มากกว่านี้อีกแล้วก็เสียงร้องดีขึ้นกว่าตอนที่ซ้อมที่เราเคยเจอกันพี่อยากให้ไทยอ่ะอย่าเอาความกังวลมาใส่ในวันที่แสดงจริงๆเพราะว่ามันก็ยังดูออกนิดๆว่าเราเจออุปสรรคเยอะอยากให้ไทยคิดว่าเราเท่าที่เรามีเวลาเท่านี้เราจะทำให้ดีที่สุดได้แค่ไหนไทยจะทำได้ดียิ่งกว่านี้อีกค่ะขอบคุณค่ะและผมว่าตอนนี้ได้เวลาของพี่ๆทั้ง7คนแล้วครับเชิญพี่ๆโหวตครับและผู้ชนะในแบทเทิลนี้นะครับไทยครับขอบคุณครับสู้ๆนะครับอยู่เพราะว่าพี่เข้าใจว่าหมายถึงว่าเรื่องของการแบบมีปัญหาเกี่ยวกับเสียงในวันสำคัญเนี่ยมันมักเกิดขึ้นบ่อยแล้วเกิดขึ้นตลอดนะก็ยังไงสู้ๆแล้วก็พี่เห็นความตั้งใจเห็นความเต็มที่ของยูในสถานการณ์ที่ทำได้แล้วก็พี่รู้สึกว่ายูเลือกช่องเสียงได้ดีวันนี้นะครับผมแล้วก็เลยโหวตให้ยูครับผมสู้ๆทั้งคู่ครับผมขอบคุณครับขอบคุณบิลกินมากนะครับและผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ทางบ้านน่าจะนับถือใจของยูเช่นกันเชิญรอในเรดโซนครับเชิญครับมาถึงผู้ชนะของเราไทยนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับอยู่เป็นน้องที่ผมรักมากคนหนึ่งครับมันก็สนิทกันนะครับก็ก่อนโชว์เราก็คุยกันว่าอย่าคิดว่าใครชนะแพ้เพราะว่าแต่ละคนก็มีสิ่งกังวลใจในใจหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการป่วยหรือว่าหลายๆเรื่องทีนี้ผมก็เลยคิดว่าเราทำโชว์ให้เต็มที่ดีกว่าไม่ต้องคิดว่าใครชนะใครแพ้แต่สุดท้ายเราก็ยังกังวลอยู่ดีเพราะว่านี่แหละคือปัญหาของเราสองคนที่ยังขจัดออกไม่ได้ในมิชชั่นนี้เลยรู้สึกเคว้งครับตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องรู้สึกยังไงครับตอนนี้ขอบคุณครับขอบคุณไทยมากเช่นกันนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งขอให้ไปต่อแบบไม่เคว้งในมิชชั่นต่อไปครับเชิญไทยครับสวัสดีครับเราเป็นคนทำแบ็กกิ้งแท็กให้น้องอ๋อถูกแล้วขอโทษครับสุดยอดเลยขอโทษด้วยครับขอโทษอะไรวะเนี่ยขอโทษอะไรเรื่องน้องทำได้ไม่ค่อยดี มัน เท่า โอ ไหร่ เคแล้วมันโอเคแล้วแบบคือตอนแรกเราไม่ได้เห็นภาพขนาดนั้นว่าแบบสุดท้ายแล้วงานเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าทางน้องแล้วก็น้องยูกับน้องไทยคือแบบทำให้งานเรามันแบบสมบูรณ์มากแบบวันนี้เรา appreciate มากๆครับมันดีแล้วมันดีแล้วจริงเว้ยใช่เลยเราแพ้สวัสดีครับเก่งมากครับเก่งมากคือเหมือนเราแค่ได้โจทย์มาอะไรเงี้ยแต่เรายังไม่รู้ว่าแบบน้องสองคนร้องเป็นยังไงหรือว่าอะไรยังไงแล้วพอได้มาดูวันนี้เรา appreciate มากๆที่เราได้ทำงานนี้แล้วก็น้องทำให้เราเห็นภาพงานนี้ที่สมบูรณ์แบบเก่งมากครับทั้งคู่เลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมก็พูดเกือบทุกคนตลอดเวลาว่าไม่ได้คาดหวังอะไรแต่พอมาวันเนี้ยสุดท้ายแล้วผมก็ร้องไห้ก็มันก็น่าจะแสดงให้เห็นว่าที่จริงผมก็น่าจะชอบสิ่งนี้แล้วก็คาดหวังและอยากจะเป็นไอดอลเหมือนเพื่อนๆขึ้นมาครับเวลาคุยกับยูครับผมเคยคุยเสมอว่าเวลาพูดกับยูต้องพูดแบบว่ายิ้มเพราะยูเป็นคนที่แบบไม่ชอบให้ร้องไห้ก็เสียดายเฉยๆตอนแรกผมก็เข้ามาแบบตอนแรกผมไม่ได้คาดหวังนะแต่
พออยู่เรื่อยๆแล้วผมก็รู้สึกชอบไงแล้วก็คาดหวังมากขึ้นมั้งสู้ๆพี่ฝากด้วย ไปเราต้องอยู่ด้วยกันเราต้องยิ้มไปอยู่จริงคือผมเข้ามาในรายการนี้โดยที่แบบผมไม่ได้มีความฝันว่าอยากจะเป็นไอดอลขนาดนั้นแค่อยากมาร้องแต่พอมันผ่านมาหลายมิชชั่นผมว่าผมตอบได้แล้วว่าก็มั่นใจด้วยว่าผมอยากเป็นไอดอลจริงแล้วก็อยากเดบิวต์ ตอนที่นั่งอยู่ในห้องดำรู้สึกว่าเลือดกอริลล่ามันไหลแรงทั้งตัวเลยส่วนโอโบเป็นเลือดเทนเดอร์ คือมันเหมือนคนละย่านอะคนละด้านเลยอะมาสู้กัน